สวัสดีครับถ้าพูดถึงรถในกลุ่มสปอร์ตคาร์รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้เป็นรถค่ายญี่ปุ่นที่ถือว่าเป็นตำนานแห่งยุค 90 และราคามือสองณปัจจุบันแพงกว่าราคาป้ายแดงไปแล้ว SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ทุกอย่างครบจบที่ราคาอะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพคอยจุดระเบิดสายหัวเทียนก้าวอเนกประสงค์มอเตอร์ปั๊มติ๊กลูกลอยครบชุดผ้าเบรกมอเตอร์พัดลมที่ท็อปเพอร์ฟอร์แมนซ์เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่งสุดยอดแห่งความคุ้มค่าอย่าง Westlake Toyota Supra 3.0 RZS MK4 ขอขอบคุณน้องการสมาชิกทางช่องที่รถคันนี้มาให้ลุงรีวิวและทดลองขับมากกว่า2 เดือนครับคันนี้ขายนะครับหากใครสนใจติดต่อได้ตามรายละเอียดที่คอมเมนต์เหตุผลก็คือเจ้าของอยากไปรุ่นที่ใหญ่กว่านี้ครับ Supra เป็นรถในกลุ่มสปอร์ตคาร์หรือว่า S segment ของทางค่าย Toyota ที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานเป็นรถที่ได้รับการยอมรับจากนักซิ่งทั่วโลกในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่เครื่องยนต์ทนทานอัพแรงม้าได้มากและที่สำคัญนะครับเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบทั้งภายนอกและภายในที่ดูลงตัวและสำหรับลุงนะครับถือว่าเป็นรถสปอร์ตคาร์ที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้เปิดตัวครั้งแรกในปี 1978 จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด 5 เจนครับเจนที่ 1 A50 ในปี 1978 เจนที่ 2 A60 ในปี 1981 เจนที่ 3 A70 ในปี 1986 เจนที่ 4 A80 ในปี 1993 และเจนที่ 5 A90 ในปี 2019 โดยในเจนล่าสุดนี้เอาพื้นฐานมาจาก BMW Z4 แต่เอาเทคโนโลยีของ Toyota เข้ามาผสมผสานให้ลงตัวมากยิ่งขึ้นครับและในเรื่องของเจเนเรชันบางคนจะไม่เรียกรหัสนะครับแต่จะเรียกเป็น MK1 จนถึง MK5 ครับโดยใน2เจนแรกจะถูกขายในชื่อ Toyota Celica Supra แต่ 3 รุ่นหลังจะถูกตัดเหลือแค่ Toyota Supra เท่านั้นเชื่อหรือไม่ว่า Supra Celica และ Camry ทั้ง 3 รุ่นนี้เนี่ยเดิมทีพัฒนามาร่วมกันนะครับแต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วเขาก็แยกคอนเซปต์การพัฒนาต่อจนกลายมาเป็นรถที่เราเห็นณปัจจุบันรถที่เอามารีวิวในวันนี้ Toyota Supra 3.0 RZS Gen ที่ 4 รหัส A80 บางคนเรียก MK4 แต่รหัสในญี่ปุ่นเราจะใช้ว่า JZA80 โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 1993 สิ้นสุดในปี 2002 มีไมเนอร์เชน1 ครั้งในปี 1996 และคันนี้จดทะเบียนในปี 1995 นำเข้าถูกต้องตามกฎหมายแบบ 32 นะครับ รถแท้หาได้ยากมากๆ ในเจนที่ 4 นี้ผลิตออกมาขายทั่วโลกทั้งหมด 45,230 คัน เป็นรถพวงมาลัยขวาซะ 32,278 คัน และคอนเซปต์ในการออกแบบบางจุดนะครับเอามาจากรถในตำนานอย่าง Toyota 2000 GT นั่นเองมาดูเครื่องยนต์กันฝากระโปรงของเดิมจะหนักมากอันนี้ไปเปลี่ยนเป็นฝาคาร์บอนมาแล้วนะครับฉะนั้นต้องใช้ไม้ค้ำนะครับเวลาค้ำให้ค้ำตรงกลางนะครับถ้าค้ำบริเวณด้านข้างฝากระโปรงมันจะบิดนานๆไปแล้วฝาจะแตกได้ครับเครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าวางตรงขับ2ขับหลังขับวาล์วด้วยสายพานขนาด 3.0 ลิตรรหัส 2JZGTE แบบ 6 สูบเรียงดับเบิลโอเวอร์เฮดแคมชาร์ป24 วาล์ว VVTi Sequential Twin Turbo รหัส CT20A พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ให้พละกำลัง 280 แรงม้าแรงบิด 431 นิวตันเมตรเกียร์เป็นแบบธรรมดา 6 สปีดแต่ถ้าเป็น UK Spec จะให้แรงม้า 320 แรงม้าแรงบิด 427 นิวตันเมตรแรงบิดจะน้อยกว่าสเปคญี่ปุ่นนิดนึงครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ค
0 ถึง 100 5.7 วินาทีท็อปสปีด256 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวงเลี้ยว 5.4 เมตรแต่ถ้าเป็น UK Spec 0 ถึง 100 จะอยู่ที่ 5.1 วินาทีท็อปสปีด256 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับช่วงล่างเป็นแบบอิสระทั้ง 4 ล้อด้านหน้าเป็นแบบดับเบิลวิสบอนด้านหลังเป็นมัลติลิงค์พร้อมคอยสปริงและแอนติโรบาร์ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง 4 ล้อด้านหน้าขนาด 323 มิลลิเมตรด้านหลังขนาด 324 มิลลิเมตรพ่วงด้วย ABS TCS BA และ EBA ยางเดิมติดรถมีขนาดหน้า 235 45 17 หลัง 255 40 17 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ 235 จนถึง 255 ปัจจุบันด้านหน้าใส่ยางขนาด 245 35 19 ด้านหลังยางขนาด 275 30 19 จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่ากาวเคลียร์แลนซ์130 มิลลิเมตรน้ำหนักรถ 1.5 ตัน แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาเครื่อง NA จะหนักน้อยกว่า 50 กิโลครับ มิติตัวรถมีขนาดกว้าง 1.81 ยาว 4.52 สูง 1.27 เมตร ฐานล้อมีความยาว 2.55 เมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ 75-100 กิโลกรัม โครงสร้างเป็นแบบยูนิบอดี้หรือว่าโมโนคอกบอดี้สไตล์ลิฟต์แบ็กแพลตฟอร์ม A80 แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด 80 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน 95 ครับ มาดูภายในกันกุญแจตอนป้ายแดงมีมาให้ 3 ดอกครับ กระจกทุกบานจะมีโลโก้โตโยต้าเลเบลที่เสา B ครับ กระจกประตูจะเป็นแบบเฟรมเลสดีไซน์เวลาใช้งานไปนานๆนะครับจะมีเสียงลมเข้าห้องโดยสารประตูฝั่งที่นั่งคนขับวัสดุตรงบริเวณนี้เป็นหนังนอกเหนือจากนั้นเป็นซอฟท์ทัชทั้งหมดครับล็อกประตูล็อกกระจกสวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง2 บานเป็นอัตโนมัติเฉพาะด้านคนขับครับมือเปิดจะอยู่ด้านล่างนะครับเวลาใช้งานจริงมันจะต่ำนิดนึงเบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้4ทิศทางเดินหน้าถอยหลังปรับพนักพิงไม่มีหนุนหลังมาให้ครับที่เปิดฝากระโปรงท้ายและที่เปิดฝาถังน้ำมันเป็นรถเกียร์ธรรมดาก็จริงแต่มีแป้นพักเท้ามาให้ด้วยครับช่องเสียบอ่านโค้ดหรือบางคนเรียก OBD1 ที่เปิดฝากระโปรงหน้าปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาพับกระจกปรับความสว่างเรือนไม้ช่องแอร์พวงมาลัยของเดิมเป็นแบบ4ก้านแต่อันนี้ไปเปลี่ยนเป็นของ TRD เป็นแบบ3ก้านทรงสปอร์ตมาแทนครับวงกำลังดีขนาดจับกระชับมือแตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับปรับได้2ทิศทางขึ้นกับลงจากคันโยกตรงนี้ครับก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือปรับได้3ระดับก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านขวามือเรือนไม้เป็นแบบอนาล็อกนะครับอันนี้เราเรียกว่าไมค์ TRD แบบ5หลุมจากซ้ายไปขวาความเร็วได้ถึง320วัดรอบวัดบูทอุณหภูมิน้ำและน้ำมันครับแดชบอร์ดและคอนโซลกลางออกแบบมาในแนวสปอร์ตฟังก์ชันออปชันการใช้งานครบครันครับและตัวคอกพิทหันเข้าหาคนขับเพื่อให้ง่ายกับการใช้งานช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน4ช่องวัสดุเป็นซอฟท์ทัชทั้งหมดนะครับยกเว้นบริเวณนี้ที่เป็นพลาสติกและตกแต่งด้วยเคฟลาร์ถุงลมนิรภัยมีมาให้2ลูกคู่หน้าครับไฟสัญญาณต่างๆสวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ด้านบนตำแหน่งมองเห็นได้ชัดเจนนาฬิกาช่องแอร์วางแยกกันเหมือนกับระบบแอร์แยกโซนซ้ายขวาให้ลองสังเกตดูของเบาะฝั่งที่นั่งคนขับครับระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติแต่ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานเป็นแบบมือหมุนแล้วก็ปุ่มกดนะครับปรับอุณหภูมิปรับแรงลมได้5ระดับไล่ฟ้าด้านหลังอากาศภายในภายนอกระบบแอร์อัตโนมัติปิดการทำงานเปิดปิดแอร์คอมเพรสเซอร์โหมดการใช้งานไล่ฟ้าด้านหน้าและที่จุดบุหรี่ครับวิทยุติดรถยนต์จากโรงงานจะมีขนาดทูดินครับเป็นคลื่นญี่ปุ่นแต่ในบางรุ่นจะเป็นแค่ช่องเก็บของเท่านั้น
สวิตช์เปิดปิดการทำงานระบบออกตัวในที่ลื่น เปิดปิดสปอยเลอร์ครับ เกียร์เป็นแบบธรรมดา 6 สปีดนะครับ การใช้งาน 1 2 3 4 5 และ 6 ครับสำหรับเกียร์ถอยให้ดึงขึ้นครับ และกดเข้าที่ 6สำหรับชุดเกียร์ 6 สปีดนะครับ บอกเลยว่าเกียร์ 2 เกียร์ 3 เกียร์ 4 ขับสนุกมากชิดมากครับ เบรกมืออยู่ทางด้านพวงมาลัยขวา วัสดุเป็นเหล็กคุ้มด้วยยูริเทนครับ ที่เขี่ยบุหรี่ครับ ที่พักแขนกว้าง ยาว เท้าสบายครับ ตัววัสดุจะเป็นหนังด้านในบุด้วยฟองน้ำความรู้สึกในการเท้าดี ข้างใต้เป็นช่องเก็บของครับ ความกว้างและความยาวประมาณ 1 ฝ่ามือ ลึกประมาณ 2 นิ้วฟุต ตัววัสดุด้านล่างเป็นพลาสติกนะครับ และมีช่องเก็บเหรียญมาให้ 2 ช่อง ระยะกับคันเกียร์ดีมาก แต่ตำแหน่งคันเกียร์จะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ เพราะเกียร์ธรรมดาเวลาใช้งานจริงมันจะต้องยกแบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่าตัวด้านหลังสูงเนี่ยมันจะทำให้เกะกะ ที่พักแขนทางด้านขวามือ วัสดุเป็นหนังด้านในบุด้วยฟองน้ำความรู้สึกในการเท้าดี แต่ขนาดเล็กไปนิดนึงครับ เพราะมันเป็นที่เปิดประตูด้วย ระยะกับพวงมาลัยดีมากครับ เก๊ะเก็บของด้านหน้ามีที่ล็อกกุญแจมาให้ด้วย ตรงนี้ลุงชอบครับ ด้านในลึกประมาณฝ่ามือครึ่ง วัสดุเป็นพลาสติกครับ เก็บเอกสารเกี่ยวกับตัวรถได้หมดนะ คู่มือ A80 จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นพิมพ์ 3 สีสำหรับค่าภาษีรายปีอยู่ที่ 3,444 บาทครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสง ความกว้างกำลังดีความยาวสั้นไปนิดนึงครับ ไฟ2 ห้องโดยสารและไฟส่องแผนที่ใช้ไฟดวงเดียวกันแต่แยกฟังก์ชันการใช้งาน ไฟส่องแผนที่ ไฟ2 ห้องโดยสาร ม่านบังแดดวัสดุแย่ครับ ด้านในเป็นกระดาษอัดคุ้มด้วยฟองน้ำและก็คุ้มด้วยพลาสติกอีกที มีกระจก2 หน้ามาให้เฉพาะทางด้านซ้ายมือ ขนาดเหมาะสมกับตัวรถครับ วัสดุหลังคาให้มาดีมากๆซับเสียงได้ดี แต่ไม่มีมือจับหลังคามาให้ เพราะความสูงนะครับมันไม่ถึง130 เซนถ้ามีอยู่บนหลังคาเวลาเข้าออกห้องโดยสารเคาะหัวแน่นอนครับ แต่จะมีมือจับมาให้ตรงเสา A เฉพาะทางฝั่งด้านข้างคนขับเท่านั้น และที่ลุงเคยพูดไว้บ่อยๆนะครับว่าเวลาสังเกตรถในยุค 80-90 ต้นๆให้ดูที่เสา A เพราะเสา A นะครับมันจะยาวมาถึงเสา B เลย เบาะที่นั่งคนขับดีมากๆมาในแนวสปอร์ตเพราะเขาให้ Recaro SRT Le Mans มาเลยครับ วัสดุจะเป็นผ้าทั้งตัวนะครับปีกเบาะและปีกพนักพิงใหญ่กว้าง เพื่อเวลาที่ขับรถในความเร็วสูงแล้วมันโอบกระชับตัวครับ และเบาะตัวนี้นะครับราคามือ 2 ตอนนี้อยู่ที่คู่ละ 85,000 บาท ราคาล่าสุดที่ลุงเห็นมีขายครับ หัวหมอนเป็นแบบฟิกตำแหน่งครับเขาทำมาไว้สำหรับใส่หมวกกันน็อกเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถเอนมารับกับศีรษะได้ เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับมือได้ 4 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลังปรับพนักพิง ระดับสายตาลุงอยู่ต่ำกว่ากึ่งกลางกระจกประมาณครึ่งนิ้ว เล็กรูมจุดที่แคบที่สุดมีอยู่ 2 นิ้ว พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดีมาก สามารถเหยียดขาได้สุดทั้ง 2 ขานะครับ เวลาที่เราเหยียดขาสุดแล้วจะมีระยะห่างจากคอนโซลประมาณ 2 นิ้วครับ เฮดรูมมีอยู่ 1 กำปั้นครับ กระจกประตูลงได้สุดทั้ง 2 บานเนื่องจากว่าเป็นรถคูเป้ประตูเล็กกว้างมาก การเข้าออกห้องโดยสารไม่ติดเสา B ครับ วิธีการเข้าเบาะแถว 2 ให้ดึงสลักตรงนี้ขึ้นให้สุดครับ และพับมาด้านหน้า เวลาพับอย่าพับแรงนะครับเพราะมันจะกระแทกตรงนี้ได้ ตามสไตล์ของเบาะประเภทนี้นะครับด้านหลังจะไม่มีช่องใส่เอกสารมาให้เบาะที่นั่งแถว 2 โดยรวมแคบถึงแคบมากความรู้สึกลุงตอนนี้เหมือนหมูกระป๋องครับอาจจะงงว่าเป็นรถที่เปลี่ยนเบาะมาหรือเปล่า
ลุงยืนยันว่าไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ด้านหน้าจะเป็นลิคาโลแบบผ้าจริงๆ และด้านหลังจะต้องเป็นหนังหุ้มครับ ตัวเบาะนั่งลึกแล้วก็จมมาก พนักพิงอยู่ในองศาที่ดี คนที่นั่งตรงนี้ได้นะครับสำหรับลุงน่าจะเป็นเด็กหรือไม่ก็สาวนางแบบหุ่นดีๆจริงๆ เนื่องจากว่าเป็นรถในยุค 90 นะครับ หัวหมอนยังเป็นแบบฟิกตำแหน่งมาเฮดรูมเป็น0นะครับ ตอนนี้ลุงคอย่นอยู่ ถ้าจะนั่งต้องเอาหัวไปไว้ตรงนี้ ก็ติดหลังคาพอดี ขึ้นลูกระนาดขึ้นสะพานมีเจ็บหัวครับเล็กรูมเป็น0นะครับเพราะลุงต้องนั่งคล่อมในลักษณะนี้ถึงจะพอนั่งได้พื้นที่วางเท้าพอขยับได้นิดหน่อยตำแหน่งเบาะคนที่5ไม่มีนะครับจุดเก็บเข็มขัดนิรภัยเก็บดีๆนั่งไม่ทิ่มดักส์ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้2วิธี 1. สวิตช์ภายในห้องโดยสาร 2. ไขกุญแจครับอยู่ตรงนี้ตัวฝาท้ายจะเป็นแบบลิฟต์แบ็กนะครับปัญหาอย่างหนึ่งของลิฟต์แบ็กก็คือน้ำหนักของตัวฝาท้ายทำให้โชคเสื่อมสภาพเร็วครับฉะนั้นเวลาที่ใครใช้รถประเภทนี้อยู่นะครับอย่างหนึ่งที่คุณควรจะต้องมีก็คือไม้ค้ำเอาไว้ค้ำป้องกันก่อนครับเพราะเคยเจอในกรณีที่คุณวางของอยู่นะครับยังจัดของไม่เสร็จแล้วฝาท้ายอยู่ดีหล่นลงมาครับกระจกหลังแตกครับเสียเงินหลักหมื่นโดยแบบไม่ควรจะเสียเลยพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระมีอยู่185ลิตรถือว่าน้อยมากๆครับยิ่งใส่ค้ำโชคหลังเข้าไปด้วยยิ่งทำให้พื้นที่มันน้อยลงครับไม่สามารถวางกระเป๋าในแนวตั้งได้นะครับแต่เราสามารถเพิ่มพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระได้ด้วยวิธีการพับเบาะแถว2จากตรงนี้ครับตัวเบาะแถว2พับได้แบบ 100% ครับเป็นลักษณะพับราบลงไปถ้าพับเบาะในลักษณะนี้จะมีพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระ315ลิตรครับพอจะใส่อะไรได้บ้างแผงปิดยางอะไหล่จะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับและตัวยางอะไหล่จะเป็นแบบยางอะไหล่จริงๆชุดเครื่องมือแม่แรงและอุปกรณ์จะอยู่ทางด้านขวามือครับข้อดี 1. เครื่องยนต์ดีมากๆซ่อมง่ายอัพแรงม้าได้ง่ายอัตราเร่งดีขับสนุกเสียงโคตรเล้าใจ 2. รูปร่างหน้าตาและการออกแบบยังดูโดดเด่นมาจนถึงณปัจจุบันครับ 3. ยังสามารถเบิกอะไหล่และชิ้นส่วนได้ทุกชิ้นถ้าเงินถึงครับ 4. ค่าซ่อมค่าดูแลรักษาต่ำของเล่นของแต่งเพียบเลือกได้ตามรสนิยมครับ 5. ราคามือ2ไม่มีตกกำไรใช้แน่นอนครับข้อเสีย 1. ห้องโดยสารแคบเข้าออกยากลุกนั่งลำบากและเบาะแถว2ใช้งานไม่ได้จริงครับ 2. เป็นรถหน้ายาวฐานล้อยาวบั้นท้ายมีสะโพกทำให้ถอยจอดเข้าซองยากครับ 3. ของเล่นของแต่งเยอะก็จริงแต่ราคาแพง 4. รถเดิมๆวิทยุจะเป็นคลื่นญี่ปุ่นหรือไม่มีมาให้ครับ 5. จำนวนรถแท้ในบ้านเรามีไม่เยอะสภาพเดิมๆหายากมือ2ราคาถูกไม่มีอีกแล้วไม่ใช่ว่าใครก็มีได้ครับอาการประจำรุ่น 1. ไฟหน้าเหลืองหรือว่ามีสีออกตุ่นๆครับ 2. โชคฝาท้ายลิฟต์แบ็กเสียง่ายเนื่องจากว่าน้ำหนักเยอะครับ 3. แหลกหลวมตามอายุการใช้งาน 4. ระบบช่วงล่างแบบอิสระต้องหมั่นดูแลถ้าเสียหรือว่ามีอาการต้องรีบซ่อมไม่อย่างนั้นลามครับ 5. ยางขอบประตูขอบกระจกเสื่อมประตูเป็นแบบเฟรมเลสดีไซน์ทำให้เวลาที่ขับรถในความเร็วสูงแล้วเสียงลมเข้าห้องโดยสารครับ 6. ระบบไฟฟ้าและสายไฟเสื่อมสภาพตามอายุรถครับอัตราสิ้นเปลืองในเมือง 6-8 กิโลลิตรนอกเมือง 9-11 กิโลลิตรโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8-9 กิโลต่อลิตรโดยส่วนตัวถ้ามองว่าเป็นรถสปอร์ตคาร์ลุงถือว่าประหยัดใช้ได้ครับคู่เปรียบก็คือจัตุรเทพในยุค 90 ด้วยกัน 1. Honda NSX 2. Mazda RX และ 3. Nissan Skyline GTR ครับราคามือหนึ่งทั้ง 5 รุ่นย่อยเริ่มต้นตั้งแต่3ล้านจนถึง3ล้าน5แสนบาทราคามือ2ณปัจจุบันทะลุป้ายแดงไปแล้วครับต่ำสุด4ล้านมากสุดตอนนี้อยู่ที่5ล้านบาทขึ้นอยู่กับปีรุ่นเครื่องยนต์สภาพและของแต่งครับกับ
Toyota Supra A80 มันคือตำนานครับ ยิ่งคุณได้ทราบประวัติความเป็นมาจำนวนการผลิต และรายละเอียดต่างๆ คุณจะเข้าใจว่าทำไมราคารถรุ่นนี้มันถึงเพิ่มขึ้นทุกวัน ยิ่งคุณได้ขับนะครับได้ทดลองใช้คุณจะรู้ว่าค่าดูแลรักษามันแทบไม่ได้แพงกว่ารถ D segment ทั่วไปณปัจจุบันเลย ลองตัดสินใจกันดูครับใครที่มีงบประมาณอยู่ในช่วง4 ล้านจนถึง5 ล้านบาทคุณสามารถหารถประเภทนี้มาใช้งานได้ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกันสวัสดีครับสำหรับ Toyota Supra Mark II นะครับเจนที่ 4 ส่วนตัวลุงมองว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บสะสมครับ เพราะราคาเนี่ยไม่มีตกจริงๆนะอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของสมรรถนะ performance ในการใช้งานเนี่ยจนถึงณปัจจุบันนะครับห่างกับรถไฟฟ้าประมาณ20เกือบ30 ปีแต่เจอกันบนท้องถนนก็ใช่ว่าจะด้อยกว่าเขานะครับในเรื่องของการใช้งานทัศนวิสัยเสา A ไม่มีปัญหานะครับแต่ในส่วนของเสา C เนี่ยใหญ่มิดเลยครับเวลาบังรถได้เป็นคันเลยลองดูครับถ้าใครชอบรถประเภทนี้หรือว่าหารถประเภทนี้อยู่แนะนำว่าให้รีบซื้อนะครับเพราะยิ่งช้านะครับเหมือนกับที่ดินนะครับราคามันจะขึ้นไปเรื่อยๆ